ฉลาดไหมครับฉลาดไหมครับก็ได้หรือเซเว่นก็ได้ประกอบกับครบ
รถตามเลยแกงบะหมี่นั่งเลยจ้าถั่วมะพร้าวผสมมีครับแต่ต้องไปกัน2 คนเล่เรื่องไหนอ่ะเรื่องหน่อยเรื่อง8วันคุยกัน2เรื่องแต่ทุกคนไหนมีเรื่องอะไรเป็นจานอะไรบาทจ้าร้อนทานไหมจ้าผัดไทยอร่อยนะจ้าเด็กรู้จ้าที่มันขึ้นไปตรงเดียวกันเลยเหมือนเมื่อวานเนี่ยที่มันอยู่ตรงไม่จะเพิ่งอยู่ตรงนั้นตรงไหนอ่ะร้านข้าวแก่ค่ะรอบนราวอ่ะถ้าไปตึกใหญ่ที่ต้องมี3 บาทเดี๋ยวหนูไปรอตึกเด็กที